สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแขกรับเชิญยอดกับเกมในตำนานเกมที่4กันเลยค่ะเป็นเกมแมวกับหมานะคะจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปลองดูกันเลยค่ะนี่ค่ะวิธีการเล่นนะคะก็จะเป็นการขว้างกระป๋องกับกระดูกค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งคือหมากับแมวค่ะซึ่งจะมีไอคอนอยู่4ไอคอนค่ะไอคอนแรกคือ Double Attack นะคะการโจมตี2ครั้งไอคอนที่2นะคะคือการเคลี้ยงอันใหญ่เบลอเธอเลยซึ่งจะทำให้พลังการโจมตีสูงมากขึ้นค่ะอันที่3นะคะเป็นการเคลี้ยงระเบิดและไอคอนสุดท้ายนะคะเป็นไอคอนที่พอเรากดแล้วจะทำให้เลือดเราฟื้นฟูกลับมาค่ะซึ่งเกมนี้จะเล่นได้2คนนะคะเลือกเป็น1 player หรือ2 player ก็ได้ค่ะในที่นี้แกบองจะเลือกเป็น1 player ค่ะแล้วก็จะมีให้เราเลือก3ระดับนะคะแกบองนี่เลยเทพเลยค่ะระดับ3ไม่ได้เล่นมานานแล้วเกมนี้สมัยก่อนนะคะฮิตในห้องคอมมากเลยแกบองก็เล่นมันมากเล่นกับเพื่อนส่วนมากแกบองจะเป็นหมาค่ะเนี่ยค่ะเป็นลมนี่ค่ะแล้วก็เคลี้ยงไปเลยลมพัดไปทางซ้ายคือลมมันกำลังพัดไปทางซ้ายเราก็ต้องลดระดับการเคลี้ยงลงนะคะอันนี้คือลมศูนย์คือลมอยู่ตรงกลางไม่ต้องลดระดับใดๆทั้งสิ้นค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ไอคอนให้ดูนะคะอันนี้แกวังจะรักษาตัวเองนะคะกดไอคอนที่4ค่ะเห็นไหมคะเลือดก็จะเพิ่มขึ้นค่ะและเดี๋ยวแกวังจะเคลี้ยงระดับคูณ2นะคะป้าวเขาให้เหมียวแกตายแน่ป้าวเขาให้ฮะแกจะตายแล้วนะฉันจะใช้ไม้เด็ดแล้วใช้กระดูกอันยักษ์นี่แหละป้าวเขาให้เห็นไหมคะแกบ้องชนะแล้วเดี๋ยวแกบ้องไปเล่นให้ดูอีกทีนึงเผื่อครั้งที่แล้วมันฟุกโอเคนี่ค่ะแกบ้องจะใช้ระเบิดนะทีนี้เคลี้ยงไปเลยอ่ะระเบิดทำไมเป็นก้างแมวล่ะโอเคคูณ2เลยเราจะไม่ยอมแพ้ค่ะเราจะทำหน้าแตกต่อทุกคนไม่ได้นะคะเปล่าเขาให้เฮ้ยเลือดลงมาเท่ากันแล้วอ่ะตายแน่ไอ้เหมียวป้าบอ้าวเฮ้ยเลยอ่ะหน้าแตกยับเยินอ่ะถึงกับหน้าแตกค่ะต้องกดรักษาตัวเองก่อนรักษาหน้าไม่ได้ขอรักษาตัวเองก่อนละกันอันนี้คือลมปกตินะคะป้าบเขาให้ถ้าเรากะดีๆนะคะให้มันโดนกึ่งกลางหัวของเหมียวอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มโจมตีที่แรงมากเลยค่ะเดี๋ยวแกบ้องหลอกอันนี้ยังไม่โดนหัวกลางเหมียวค่ะดูนะคะว่าใครจะชนะรอบนี้ป้าบเขาให้แกบ้องจะไม่แพ้บอทนะคะไม่อยากจะแพ้บอทเลยเล็กนิดนึงเล็กนิดนึงอยากเคลี้ยงโดนกลางหัวฉันสิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วป้าบเย่แกบ้องชนะนะคะเพื่อนๆที่อยากเล่นนะคะแกบ้องได้แปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปแล้วค่ะซึ่งจะสามารถเล่นได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยค่ะแล้วพบกับเกมในตำนานเกมที่5กันต่อคลิปหน้านะคะวันนี้แก่วังต้องขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ